อยู่กับ Digital Break Time Podcast เคยเป็นกันไหมครับคือเปิดคอมมาแล้วเนี่ยนั่งจ้องหน้าจออยู่เป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าก็คิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรดีไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เลยหรือว่าเป็นแอดมินของแบรนด์ต่างๆหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำคอนเทนต์เองมันก็จะมีช่วงที่แบบไอเดียตันกันทั้งนั้นใช่ไหมยิ่งช่วงที่แบบเราต้องทำต่อเนื่องหลายช่องทางหลายแบรนด์หรือว่าหลายหัวข้อพร้อมกันเนี่ยก็รู้สึกว่าไอเดียมันหมดซึ่งผมเองก็เคยเป็นครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีคิดส่วนตัวที่ช่วยให้แบบว่ามีหัวข้อคอนเทนต์ใหม่ๆแบบไม่มีวันหมดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าทำไมหลายคนถึงคิดไอเดียคอนเทนต์ไม่ออกหลายคนที่นี้ก็คือหมายถึงผมแล้วก็คนอื่นๆรอบตัวนะสิ่งที่เจอบ่อยเลยก็คือการที่เราพยายามคิดว่าตัวเองต้องคิดเรื่องใหม่อยู่ตลอดเวลาต้องคิดคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคอนเทนต์ส่วนใหญ่ในโลกนี้ครับมันไม่ได้ใหม่ทั้งหมดหรอกแต่ว่าสิ่งที่มันต่างคือมุมมองวิธีเล่าแล้วก็ประสบการณ์ที่ใส่ลงไปในเนื้อหานั่นเองถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือลองสังเกตดูว่าเรื่อง SEO เรื่อง Digital Marketing Content Marketing หรือว่า AI อะไรเงี้ยพวกเนี้ยครับหลายคนเนี่ยหรือว่าหลายเพจหลายแบรนด์เนี่ยเขาก็พูดเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบางคนเล่าแล้วเข้าใจง่ายกว่าเขียนแล้วเข้าใจง่ายกว่าหรือว่ามีตัวอย่างที่มันน่าสนใจกว่าเพราะฉะนั้นบางครั้งครับเราไม่จำเป็นต้องหาเรื่องใหม่เสมอไปหรอกแต่ว่าลองหามุมใหม่ๆมาเล่าก็พอแล้วแหละโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเทคนิคในการทำคอนเทนต์หรือว่าเทคนิคในการคิดไอเดียทำคอนเทนต์ในวันที่เราไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรกันนะครับเทคนิคที่1ก็คือเริ่มจากคำถามที่ลูกค้าถามบ่อยครับหนึ่งในแหล่งไอเดียที่มันดีที่สุดเลยก็คือคำถามจากลูกค้าจริงนั่นแหละเพราะว่าคำถามเหล่านี้แปลว่ามันมีคนสนใจอยู่แล้วเนาะเขาถึงถามเข้ามายังไงก็ลองไปย้อนดูว่าลูกค้าเนี่ยชอบถามเรื่องอะไรหรือมีเรื่องไหนที่เราต้องตอบลูกค้าซ้ำๆบ่อยๆหรือเปล่าหรือว่ามีความเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับแบรนด์ที่เจอเป็นประจำไหมไอ้เรื่องพวกนี้ก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้ครับเทคนิคที่2ก็คือดูจากคีย์เวิร์ดครับถ้ามีคนค้นหาก็แปลว่ามีคนอยากรู้ใช่ไหมมันเป็นหลักคิดง่ายๆที่เราใช้กันเสมอในวงการของ SEO แล้วก็บางครั้งครับเราแค่พิมพ์คีย์เวิร์ดเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับแบรนด์หรือเกี่ยวกับเนื้อหาบางอย่างลงไปใน Google มันก็จะเจอ suggest แล้วว่าคนค้นหาอะไรต่อคนค้นหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเราก็เอามาใช้เป็นไอเดียคอนเทนต์ได้เหมือนกันเทคนิคที่3ก็คือการแตกหัวข้อจากคอนเทนต์เดิมครับพยายามอย่ายึดติดว่า1บทความคือ1ไอเดียหรือว่า1หัวข้อมันก็ทำได้แค่1ชิ้นเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย1บทความหรือ1คอนเทนต์เนี่ยมันสามารถแตกย่อยออกไปอีกหลายหัวข้อได้ครับเช่นถ้าเราทำเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งคืออะไรเราก็สามารถแตกย่อยออกไปได้อีกว่าแล้วคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งมันวัดผลยังไงคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งมันต่างกับการทำ SEO อย่างเดียวยังไงหรือว่าคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยใช้ AI ทำได้ไหมอะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดมันมีหัวข้อย่อยแบบนี้ที่มันน่าสนใจเราก็ดึงออกไปทำคอนเทนต์เสริมได้อีกนะครับเทคนิคที่4ก็คือการใช้ 5W1H ครับมันเป็นเทคนิคที่ผมได้มาตอนที่เรียนแล้วก็ใช้บ่อยมากเวลาที่ไอเดียมันตันนะครับหลักการของมันก็คือให้เราหยิบหัวข้อหนึ่งขึ้นมาหรือหยิบหัวข้อเดิมที่เรามีอยู่ขึ้นมานั่นแหละแล้วใช้คำถามพ่วงต่อไปด้วยว่า what why when where who แล้วก็ how นั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหัวข้อ SEO เนี่ยเราก็สามารถแตกตามเทคนิคนี้ได้ก็คือ what ก็คือ SEO คืออะไร why ก็คือทำไมต้องทำ SEO when ก็คือควรเริ่มทำ SEO เมื่อไหร่ where ก็คือ SEO เหมาะกับธุรกิจแบบไหน who ก็คือใครควรเรียน SEO หรือใครควรทำ SEO how ก็คือทำ SEO อย่างไรนั่นเองนะครับก็ช่วยให้มีไอเดียต่อยอดขึ้นจากไอเดียเดิมตั้งต้นเดิมได้อีกหลายคอนเทนต์เลยนั่นเองเทคนิคอย่างที่5ครับก็คือการดูคอมเมนต์แล้วก็คำถามจากโซเชียลมีเดียครับหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีโซเชียล voice เนาะที่แบบว่าพูดถึงแบรนด์ของเราหรือว่าพูดถึงแบรนด์ของคู่แข่งเราด้วยเหมือนกันว่าเขาสงสัยเรื่องอะไรเขาสนใจเรื่องอะไรหรือมีประเด็นอะไรที่เขากำลังพูดถึงเกี่ยวกับแวดวงของเราอยู่ครับก็หยิบนำไอเดียพวกนี้มาใช้เป็นหัวข้อของคอนเทนต์ได้ด้วยเหมือนกันเทคนิคที่6ก็คือการดูคู่แข่งครับหลายคนเนี่ยกลัวการดูคู่แข่งเพราะกลัวว่าเราจะบังเอิญไปทำคล้ายๆกับเขาหรือเหมือนกับเขาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยการดูคู่แข่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะการดูเพื่อหาช่องว่างบางอย่างเช่นคู่แข่งยังไม่ได้พูดถึงเรื่องไหนหรือพูดเรื่องไหนยังไม่ลึกยังไม่ละเอียดมากพอหรือเปล่าหรือมีมุมไหนที่เรามีประสบการณ์มีโน้ตฮาวมากพอมากกว่าเขาหรือเปล่าการหามุมที่แตกต่างจากคู่แข่งครับจะช่วยให้เรามีไอเดียในการทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นด้วยครับเทคนิคที่7ก็คือการเล่าจากประสบการณ์จริงครับถ้าถามว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ AI เนี่ยทำได้ยากก็คือคอนเทนต์ประเภทนี้แหละ
คอนเทนต์ที่มาจากประสบการณ์จริงไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เคยลองทำสิ่งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนะครับคนเนี่ยชอบอ่านเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะว่าจะเชื่อมโยงกับตัวเองแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็มันยังเป็นเทคนิคที่ทำให้คอนเทนต์เราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นด้วยเทคนิคที่8ก็คือเรื่องของเทรนด์ในวงการครับเทรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแหล่งไอเดียชั้นดีเลยแหละยิ่งในสายดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งหรือคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งเนี่ยข่าวใหม่อัปเดตใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากแทบทุกสัปดาห์เลยบางครั้งแค่หยิบข่าวเหล่านี้เนี่ยมาเล่าในมุมของตัวเองมาวิเคราะห์ในมุมของเราเองเนี่ยก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้9ก็คือให้ AI ช่วยคิดไอเดียคอนเทนต์ครับก็คืออย่างผมเนี่ยมักจะใช้ AI ในการคิดไอเดียหรือว่าต่อยอดจากไอเดียตั้งต้นครับผมอย่างเช่นผมมีหัวข้อหนึ่งตั้งอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันดีพอหรือยังหรือว่ามันครอบคลุมพอไหมควรจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยก็โยนให้ AI ช่วยคิดหน่อยว่าควรจะเพิ่มอะไรไหมควรจะลดอะไรไหมหรืออะไรที่มันใกล้เคียงแล้วคิดว่าเอาไปทำต่อได้ก็อาจจะช่วยให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ได้ครับเทคนิคที่10ก็คือการสร้างคอนเทนต์พิลล่าของตัวเองครับเรื่องคอนเทนต์พิลล่าเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วใน EP ก่อนนะครับก็สามารถไปย้อนฟังกันได้นะแต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยก็คือแทนที่เราจะคิดหัวข้อใหม่ทุกวันแล้วมันก็มีความแบบไม่ต่อเนื่องสเปซสปะเนี่ยให้เราลองสร้างคอนเทนต์พิลล่าหรือว่าเสาหลักของคอนเทนต์ขึ้นมาก่อนยกตัวอย่างเช่นถ้าเราทำแบรนด์หรือว่าเพจเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเรื่องของดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเราก็อาจจะมีพิลล่าที่มันประกอบด้วยดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเป็น1 AI Marketing 2 Case Study 3 SEO 4อะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆเนี่ยลองไปดูพวกเว็บไซต์ต่างๆครับที่เขาจะมีแบ่งแคตตากรีของบทความไว้ครับเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งแคตตากรีตามคอนเทนต์พิลล่าของเขานั่นเองครับทีนี้จาก1พิลล่าที่เราตั้งขึ้นมาหรือมีขึ้นมาเนี่ยมันก็สามารถแตกเป็นหัวข้อย่อยได้อีกหลาย10หัวข้อเลยแล้วก็ช่วยให้การวางแผนทำคอนเทนต์ของเราเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็มีทิศทางมากขึ้นในระยะยาวด้วยครับนี่ก็เป็น10เทคนิคที่ผมได้ใช้แล้วก็อยากจะมานำมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีแนวทางในการคิดไอเดียทำคอนเทนต์ในช่วงที่สมองตันยังไงก็มาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของไอเดียตันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเคยเจออยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพอะครับก็ยังไงก็ฝากเทคนิคเหล่านี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับฝากกดติดตาม Digital Break Time ในทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ